เกาะหัวนี่ก็กัดเอาเลยดิเดี๋ยวมันก็ออกไปเดินไปเลยระวังเหยียบเนี่ยตัวข้างล่างมีด้วยมันไม่ยอมไปอ่ะมันไม่ยอมไปแล้วมันจะกลับบ้านกับหนูด้วยอ้าวมันมาอยู่ที่พ่อแล้วหนึ่งลูกแล้วมันนั่งบนโอ้มันนั่งบนไปได้แล้วมันไม่ยอมไปอะทำไงแล้วมันสายพ่อ